วัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคุกกี้อัลมอนด์แมคคาเดเมียสูตรคุกกี้กรอบหอมเนยผสมอัลมอนด์และแมคคาเดเมียเป็นสูตรคุกกี้โฮมเมดสำหรับคริสต์มาสและปีใหม่นี้ใครชอบคุกกี้กรอบหอมเนยแบบนี้เราไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มจากการนำอัลมอนด์และแมคคาเดเมียไปอบให้สุกสำหรับแมคคาเดเมียจะนำไปผ่าซี่กรอนเพื่อจะได้สุกเร็วขึ้นอบจนเหลืองสวยดีแล้วเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นจากนั้นจะนำอัลมอนด์และแมคคาเดเมียมาสับให้พอหยาบไม่ต้องละเอียดนะคะแค่พอหยาบก็พอเสร็จแล้วเราจะพักทั้งสองอย่างนี้ไว้ก่อนต่อไปเรามาเริ่มตีส่วนผสมกันเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลไอซิ่งลงไปในเนยจะใช้เป็นเนยเค็มเป็นเนยที่มีความอ่อนนุ่มแล้วจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีเนยและน้ำตาลให้ขึ้นฟูและมีลักษณะสีอ่อนลงจากนั้นให้เราหยุดเครื่องและปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่ไข่จะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน1ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาเสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งใช้เวลาไม่นานค่ะแค่ตีให้เข้ากันก็พอจากนั้นให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเรามาเตรียมส่วนผสมของแห้งก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นมผงสำหรับเบเกอรี่และผงฟูผสมส่วนผสมทั้ง3อย่างรวมกันเสร็จแล้วนำไปใส่ส่วนผสมของเนยและไข่ที่เราตีไว้ขั้นแรกจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนโดยการร่อนลงไปใช้ไม้พายคนส่วนผสมของแป้งและเนยให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วจะใส่แป้งที่เหลือลงไปร่อนแป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดจากนั้นก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตีต่อเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันใช้เวลาไม่นานแค่ให้ส่วนผสมเข้ากันก็พอค่ะเสร็จแล้วเราก็ปาดส่วนผสมจากนั้นใส่ช็อกโกแลตชิพแมคคาเดเมียและอัลมอนด์สติ๊กที่เราอบไว้แล้วและสับไว้ใส่ลงไปทั้งหมดจากนั้นก็ใช้ไม้พายคนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ20นาทีแล้วก็นำมาตักใส่ถาดแล้วก็นำเข้าอบแจ็คใช้สกู๊ปไอศครีมตักเป็นสกู๊ปขนาดประมาณ3เซนแจ็คตักและอบได้ประมาณ36ชิ้นก่อนนำเข้าอบแจ็คจะท็อปปิ้งด้านบนด้วยแมคคาเดเมียอีกครั้งจากนั้นเราจะนำเข้าอบแจ็คอบ2รอบแรกอบที่อุณหภูมิ150องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ14นาทีเมื่อครบเวลาก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นแล้วก็นำเข้าอบอีกรอบหนึ่งใส่อุณหภูมิเท่าเดิมไฟแบบเดิมแต่อบแค่ประมาณ10นาทีเสร็จแล้วยกลงออกจากเตาพักไว้ในถาดแบบนี้ประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็นำออกมาพักไว้บนตะแกรงให้เย็นเนื้อคุกกี้ที่ได้จะสีไม่เปลี่ยนแม้ว่าเราจะอบ2ครั้งคุกกี้สูตรนี้เป็นคุกกี้กรอบหอมเนยเพิ่มความอร่อยด้วยแมคคาเดเมียและอัลมอนด์เป็นสูตรคุกกี้ง่ายๆแต่อร่อยคริสต์มาสและปีใหม่นี้ใครยังไม่มีเมนูที่ถูกใจลองทำคุกกี้อัลมอนด์แมคคาเดเมียดูเป็นสูตรคุกกี้กรอบหอมเนยสูตรคุกกี้โฮมเมดง่ายๆลองทำกันค่ะจะทดลองใส่ซองคุกกี้ขนาดประมาณ7x10 เซนก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะใส่แล้วก็ซีนปิดปากถุงแบบนี้ก็จะเก็บได้นานเลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำกันดูค่ะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ